สวัสดีครับคลิปนี้จะมานำเสนอโค้ดวิทยุสื่อสารสำหรับวิทยุสื่อสารหรือวอแดงวิทยุสื่อสารรุ่นนี้คนที่สามารถใช้งานได้ก็จะเป็นบุคคลหรือประชาชนทั่วไปที่ไม่ต้องไปจดทะเบียนก็สามารถซื้อมาใช้งานในองค์กรของตัวเองได้การใช้วิทยุสื่อสารก็เพียงแต่ให้กดปุ่มด้านข้างที่คำว่า PTT และก็สื่อสารด้วยโค้ดต่างๆตามที่เขากำหนดมาเพื่อให้เข้าใจกันและก็มีการจูนคลื่นให้ตรงกันระหว่างเครื่องที่1เครื่องที่2เครื่องที่3หรือเครื่องที่มีลูกข่ายก็สามารถจูนให้ตรงกันได้เพื่อที่จะสื่อสารกันได้